นี่เราอยู่ในเกมโรบอกอยู่กับน้องปุจิบูมน้องปุจิแต่สุดใจหน้าเกลียดน้องปุจิแต่มันก็น่างงเลยไม่ช่วยกูเลยทำไมกูควยโอ้ทุกอย่างแกมาน้องเงินมึงไหมกูต้องไปซื้อโลสมากนั่นเที่ยวก็เจ้ามากูโอเคนะทุกคนมาแล้วนะเราต้องซื้ออาหารแมวโอเคนะครับก็นะไอ้คนจะต้องตื่นเช้าซื้อเจ้าวันนะซื้อเข้ามาครับซื้อเข้ามาก็ได้ต้องการอาหารแมวมาตั้งผมเหลือน้อยมากเลยนะครับเป็นน้อยหมันไปหรือหมันนี่นะครับแนะนำอาหารแมวไว้ให้หมูนี่กินเมื่อหมูนี่กินแล้วก็คิ้วเลือดตัวเองนะสูตาใช่ไหมแล้วก็ดูตาดีแล้วก็กลับไปสู้ใหญ่คุแล้วเงินก็จะหายใช่ไหมครับทุกคนอันนี้กดคลิกที่น้องโบจิตะดูนะครับโอเตอร์จิวน้องโบจิตะไม่จ่ายแล้วมันตั้งหมดของมึงมาน้องไปไหนน้องไปก่ออย่างเงินนิดไปสกปรกเด็กมันก่อได้แล้วก็ไปดังนี้นะคะน้องตัวพูดแต่ก็ไฟน้องว่าตันตามเงินให้น้องรู้ด้วยเราก็ได้เป็นปึกแล้วแค่นี้นะทุกคนวิธีการช่วยน้องก็ปั๊มเงินเพียบปากเลยเงินเป็นปึกเนี่ยไม่รู้ว่าเกินพันไม่ได้ซื้อไหมสุดเตียงน้องมัน100 บาทอีกนี่อีก100 บาทสุดเตียงก็ปั๊มกันน้องเป็นปึกเลยต้องเกี่ยนน้องนี่กดน้องวันนี้นะเราเลยไปเก็บเงินอยู่ไว้นะครับให้หาตัวหน่อยแล้วก็จะไปซื้อนี่นะครับไว้ทุกคนนะตั้งเอาไว้ทุกคนซื้อไอเดนติเพิ่มเราจะไปซื้อสกินของน้องโบจิตา1
มาช่วยเราได้ไหมหาตู้โอเคนะครับ